สวัสดีครับผมแมนนะครับเบคแมนเป็นผมวันนี้ผมก็จะมาชวนคุยในหัวข้อของรองเท้าสนิเกอร์แฟชั่นครับเทรนด์ของรองเท้าสนิเกอร์มันกำลังจะเปลี่ยนไปจากสนิเกอร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากบาสเกตบอลครับที่มันโด่งดังมากๆแล้วก็กินเวลามายาวนานมากๆครับใน culture ของสตรีทแวร์แล้วก็สนิเกอร์แน่นอนว่าที่โดดเด่นเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้น Nike แน่นอน Nike เขาโด่งดังมากับกระแสของบาสเกตบอลเนี่ยคู่กันมาเลยแต่ว่าณตอนนี้ครับเทรนด์โลกมันกำลังเปลี่ยนไปจากรองเท้าบาสเนี่ยมันกำลังก้าวข้ามมาสู่ยุคของรองเท้าฟุตบอลแล้วฮะเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเล่าให้ทุกคนได้ฟังดีกว่าว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเช่นเดิมนะฮะจากการติดตามแล้วก็วิเคราะห์จากการออกโปรดักต์ของแบรนด์สนิเกอร์แบรนด์ดังวันนี้ก็จะพูดถึงหลักๆ2แบรนด์นั่นก็คือแบรนด์ Nike แล้วก็ Adidas นะครับ Nike เนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าแห่งสนิเกอร์แฟชั่นมาอย่างยาวนานโดยรองเท้าของ Nike ครับที่ดังมาจากรองเท้าบาสก็จะมีพวกดังนี่มันเป็นศัพท์ของกีฬาบาสอยู่และที่ชัดเจนเลยนั่นก็คือรุ่นจอร์แดนต่างๆซึ่งจอร์แดนเนี่ยเขาเอาตำนานบาสเกตบอลครับอย่างไมเคิลจอร์แดนเอาชื่อเขาเลยเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อรุ่นรองเท้าเลยแล้วก็ขายดีมากๆแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ผมไม่ได้เป็นคนที่ดูกีฬาบาสเกตบอลไม่ได้ติดตามอะไรเท่าไหร่แต่ก็พอรู้จักบ้างแหละว่าใครดังอะไรเงี้ยผมก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมรองเท้าหรือว่าวัฒนธรรมบาสเกตบอลเนี่ยทำไมมันถึงไปอยู่ในกระแสแฟชั่นค่อนข้างเยอะจากคนที่เขาชอบสนิเกอร์มากๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะชอบดูกีฬาบาสเกตบอลคู่กันมาเลยสมัยก่อนผมก็ไม่เข้าใจหรอกพอโตขึ้นมาเนี่ยก็พอจะมองเห็นภาพฮะมันเริ่มมาจากการเสพสื่อย่างสื่อในยุคก่อนนะครับยุคแบบ80 90อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตแบบทุกวันนี้ฮะสื่อหลักก็จะมีโทรทัศน์นิตยสารหรือว่าภาพยนตร์ดนตรี MV อะไรพวกนี้ซึ่งในยุคนั้นนะครับวัฒนธรรมของอเมริกาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เติบโตมากๆด้วยความที่เขาเป็นประเทศมหาอำนาจเนาะเขาก็มีความรู้โน้ตฮาวกำลังผลิตสื่อเยอะทำให้วัฒนธรรมของอเมริกาครับถูกส่งผ่านไปยังทั่วโลกโดยง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเพราะว่าคู่แข่งก็มีไม่เยอะการจะผลิตรายการหรือภาพยนตร์อะไรแต่ละเรื่องเนี่ยมันใช้งบค่อนข้างเยอะรวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่อเมริกาเนี่ยเขานำประเทศอื่นอยู่เยอะมากๆครับช่วงนั้นทำให้เนี่ยกีฬาบาสเกตบอลที่เป็นที่นิยมครับของคนที่นั่นน่ะก็เลยถูกส่งต่อมาผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะหนังหรือเพลงแฟชั่นแล้วก็รวมไปถึงแบรนด์สนิเกอร์อย่าง Nike ครับที่เขาเป็นแบรนด์ของอเมริกาเนาะเขาก็ดันรองเท้าบาสออกมาจนมันฮิตไปทั่วโลกแต่ทีเนี้ยมาถึงยุคปัจจุบันที่มันมีอินเทอร์เน็ตมีสื่ออะไรเข้ามาทำให้การรับรู้การเสพสื่อต่างๆมันก็เข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายอย่างทุกวันนี้ครับฝั่งอเมริกาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเราสามารถรู้ได้ทันทีเลยมันไม่ใช่แค่สื่อแหละที่สามารถจะรายงานข่าวได้ทุกคนเหมือนเป็นสื่อได้เลยสามารถหยิบกล้องขึ้นมาโพสต์ใน X ใน TikTok ใน Instagram ได้เลยเนี่ยแหละมันเลยเริ่มเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนผ่านของสนิเกอร์เดิมเนี่ยมันเบสมาจากรองเท้าบาสค่อนข้างเยอะนะบาสเกตบอลเราจะมีพวกรองเท้าวิ่งแซมเข้ามาบ้างแต่หลักๆเนี่ยยังไงก็เป็นรองเท้าบาสซึ่งแบรนด์ที่โตมาเนี่ยหลายๆแบรนด์เริ่มมาจากรองเท้าบาสทั้งนั้นเลยอย่าง Converse หลายๆคนผมว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดกำเนิดรองเท้า Converse ครับมันคือรองเท้าที่เขาใส่เล่นบาสสมัยก่อนนั่นแหละแต่แค่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันพัฒนาไปมากๆแล้วซึ่งนั่นแหละฮะพอโลกเราเข้ามาสู่ยุคอินเทอร์เน็ตการเสพสื่อก็เปลี่ยนไปแล้วก็โลกของแฟชั่นมันก็เริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มมีรองเท้าสไตล์อื่นๆขึ้นมายึดตลาดในบางช่วงยกตัวอย่างง่ายๆก็ New Balance เนาะมันมีช่วงที่เรียกได้ว่าโหบูมมากๆเลยแล้วก็ยอดขายเนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆหรือแม้กระทั่งช่วงปัจจุบันเนี่ยก็มีรองเท้าอย่าง Salomon ที่เขาเป็นรองเท้าแบบกีฬาทางเอ็กซ์ตรีมก็เข้ามาสู่แฟชั่นแต่ณปัจจุบันนะครับที่ผมเห็นและจับสังเกตได้มาสักพักแล้วนั่นก็คือเทรนด์ของรองเท้าฟุตบอลมันเริ่มมีการปล่อยออกมาเยอะแล้วก็หลากหลายแบรนด์มากๆพร้อมใจกันมาลงกับตรงนี้ฮะซึ่งไม่แปลกเลยว่าทำไมเพราะว่าเม็ดเงินของกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันมหาศาลมากๆฟุตบอลมันคือกีฬาที่มีคนติดตามอันดับ1ของโลกทุกอย่างมันเปิดกว้างมากๆเลยฮะกีฬาที่ป๊อปปูล่าอย่างฟุตบอลเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ยิ่งป๊อปปูล่ายิ่งขึ้นไปอีกอย่างกระแสการใส่ชุดบอลที่เอามาเป็นแฟชั่นทุกวันนี้เสื้อบอลกลายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นไปแล้วด้วยซ้ำฮะทุกวันนี้คนซื้อเสื้อบอลที่จะไปเตะบอลเล่นบอลจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆแต่การซื้อเอามาใส่แต่งตัวอะไรครับมันสวนทางมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็เห็นได้จากแบรนด์ทุกแบรนด์เลย Nike Adidas เขาจะมีผลิตเสื้อกีฬาก็จริงแต่เขาก็มีลายของไลฟ์สไตล์แทรกเข้ามาในแต่ละสโมสรฮะจะมีชุดเสริมเมื่อก่อนจะมีแค่ชุดเหย่าชุดเยือนชุดเติร์ดแค่นี้แหละเดี๋ยวนี้มีชุด4ชุด5ชุดที่ไม่ได้เตะก็มีชุดพิเศษชุดคอลแลบกับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าง Nike ที่ชัดๆเลยก็บาร์เซโลนาเนาะล่าสุดที่เขาไปคอลแลบกับ Travis Scott หรือ Spotify อะไรอย่างเงี้ยฮะก็บูมมากๆเช่นกันนั่นแหละทำให้ธุรกิจกีฬาที่เขาทำแฟชั่นด้วยเนี่ยอย่างพวก Nike Adidas อะไรเงี้ยเขาก็มาจับทางฟุตบอลเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆและไม่เพียงเท่านั้นฮะในประเทศที่เป็นต้นตำรับของบาสเกตบอลเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ถือว่ามีความพยายามในการจะดันฟุตบอลมาเรื่อยๆแล้วจริงๆเขาผลักดันมาสักพักและจากยุคที่ถ้าใครจำได้ครับช่วงปลายอาชีพของเบคแฮมเขาก็ย้ายไปอยู่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เนาะของทางอเมริกาแล้วเขาก็พยายามจะบิ้วกระแสมาเรื่อยๆจนล่าสุดเนี่ยเบคแฮมเขาก็ไปซื้อทีมในอเมริกาครับแล้วก็บิ้วขึ้นมาโดยการซื้อนักเตะที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยอย่างลีโอเนล เมสซี่เข้ามาแล้วก็รวมไปถึงดึ
ดึงสตาร์ดังๆเก่าๆอะไรเงี้ยเข้ามาเนาะเพื่อปลุกกระแสของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์และไม่เพียงเท่านั้นครับประเทศอย่างซาอุอย่างเงี้ยในเอเชียเนี่ยโอ้โหก็ทุ่มเทกับฟุตบอลมากๆเลยเขาโอ้โหทำลีกดึงนักเตะดังๆอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเบนเซม่าโรเบโตฟิมิโนอะไรอย่างเงี้ยครับโหเข้ามาเรียกได้ว่าถ้าจะเป็นลีกใหญ่อีกลีกหนึ่งของโลกไปแล้วในณตอนนี้นะฮะเพราะว่านักเตะดังๆเนี่ยโหเขาย้ายไปเยอะมากๆนั่นแหละมันก็สะท้อนเห็นว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเติบโตขึ้นมากทำไมธุรกิจกับฟุตบอลเขาถึงจะไม่มาจับตรงนี้โอเคทีนี้กลับมาในส่วนของรองเท้าบ้างไนกี้หลังจากซาจากพวกรองเท้าบาสมันก็มีรองเท้าจากฝั่ง Adidas อย่างแซมบ้าของแซมบ้านี่เขาก็เป็นรองเท้าฟุตบอลมาก่อนในอดีตแล้วก็ถูกมาทำเป็นแฟชั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในยุคนี้ช่วงเปิดมาแรกๆก็ได้รับกระแสค่อนข้างดีแล้วมันก็ล้อไปกับสไตล์การแต่งตัวแบบโรคคอครับการใส่ชุดบอลอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งตอกย้ำว่าเนี่ยเทรนด์ฟุตบอลครับมันเริ่มมาจริงๆแล้วอย่างแซมบ้าครับไม่ใช่แค่ผู้ชายด้วยที่ใส่จริงๆผู้หญิงอ่ะผมว่าผมเห็นเยอะกว่าผู้ชายด้วยซ้ำการเอารองเท้าแซมบ้ามาแต่งตัวกับเสื้อกีฬาฟุตบอลหรือจะแต่งไลฟ์สไตล์ชุดอื่นๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างฮิตมากๆเลยจนในปัจจุบันนะครับผมว่าเขาเริ่มมีความเป็นฟุตบอลชัดเจนมากขึ้นอีกอย่าง Adidas ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการเอา Adidas Predator ครับ Predator ก็คือเป็นรุ่นรองเท้าฟุตบอลเนาะรองเท้าสตั๊ดเนี่ยที่ใส่เตะใส่แข่งจริงๆครับซึ่งเขาก็เอามาทำเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์แล้วนะฮะถ้าใครจำได้เนาะรุ่น Predator เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เบคแฮมเนี่ยใส่ตลอดเลยเพราะว่า Adidas เขาเป็นสปอนเซอร์ให้เบคแฮมมาอย่างยาวนานผมเห็นล่าสุดเขามีออกรุ่นนี้แหละเป็นสีพิเศษของ Admore ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับร้านรองเท้า Admore ที่ญี่ปุ่นผมว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ในอนาคตผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะออกไปอีกแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เองก็มีเทรนด์การใส่รองเท้าสตั๊ดในการเอามาเป็นเครื่องแต่งกายแฟชั่นไปแล้วรองเท้าสตั๊ดที่มีปุ่มเนี่ยแหละฮะมันมีเทรนด์ขึ้นมาเลยใน TikTok ผมก็แบบโอ้และในขณะที่ฝั่ง Nike เองครับก็เริ่มกลับมาดันรองเท้าฟุตบอลเช่นกันอย่างช่วงนี้เขาจะมีแคมเปญของ Total 90 Total 90เนี่ยก็ถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของฟุตบอลจากฝั่ง Nike เช่นกันเพราะว่าในยุคนั้นนะครับมีถือลิขสิทธิ์ของทีมชาติบราซิลเราจะมีแบบโรนัลดินโญ่โรนัลโดนักเตะที่เก่งมากๆเลยในยุคนั้นช่วงนี้เขาก็มีการแบบเอากลับมาอย่างเสื้อเนี่ยผมเห็นเขามีการเอาเสื้อ Total 90 นะครับกลับมาทำใหม่ทั้งจริงๆเลยเนี่ยมาผลิตใหม่แล้วก็การเอาสีเอาเอลิเมนต์ต่างๆครับมาทำใหม่ก็มีเช่นกันรวมไปถึงรองเท้าอย่างรองเท้า Mercurial ที่ดังๆเนี่ยของโรนัลดินโญ่แล้วก็โรนัลโดอาร์ไนครับเขาก็มีการเอามาทำเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์เช่นกันผมเห็นดีไซน์แล้วต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆคือเขาเอารองเท้าสตั๊ดนี่แหละที่มีปุ่มฮะแต่ว่าเขามาเพิ่มพื้นอีกชั้นหนึ่งมาครอบปุ่มเอาไว้ซึ่งแบบโหคนคิดเขาเก่งมากๆเลยรุ่นนี้ผมว่าน่าจับตามองมากๆเดี๋ยวรอดูฮะว่าจะมาไหมเนาะแล้วก็นอกจากนี้รองเท้า Total 90 เช่นกันเขาก็มีการกลับเอามาทำเป็นรองเท้าแฟชั่นนะฮะของ Nike ซึ่งเขามีการโปรโมทที่ค่อนข้างใหญ่ผมเห็นเขามีแบบแคมเปญในประเทศจีนโหจัดอีเวนต์แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยซึ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่า2แบรนด์ยักษ์ใหญ่ครับเขาหันมาเล่นกับไลฟ์สไตล์ของกีฬาฟุตบอลมากขึ้นจริงๆและถ้าพูดถึงแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์ที่รองลงมาจาก2แบรนด์เนี้ยอย่างอัมโบรเนี่ยเขาก็เริ่มกลับมานะฮะในช่วงหลังๆเนี้ยหลังจากที่แบบหายไปนานมากๆทั้งเสื้อบอลหรือว่าฝั่งสตรีทแวร์ช่วงเนี้ยเขามีคอลแลบเยอะมากๆแล้วก็เสื้อผ้าทำออกมาได้สวยฮะอัมโบรและล่าสุดผมเห็นมิซูโน่เขาก็มีเอารองเท้าสตั๊ดเช่นกันฮะมาทำเป็นรองเท้าแฟชั่นรองเท้าไลฟ์สไตล์ซึ่งมันยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยเทรนด์นี้มันกำลังมาแต่จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีแหละแต่ตอนนี้ทุกแบรนด์นะครับหันมาเล่นรองเท้าฟุตบอลที่ถูกแปรรูปนะฮะมาเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์มากขึ้นจริงๆเดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าในอนาคตจะมีใครตามมาอีกไหมแล้วก็ทุกแบรนด์ที่ผมกล่าวถึงมาเนี่ยเขาจะมีรุ่นอะไรใหม่ๆออกมาอีกนะฮะซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องมีแน่ๆแหละเพราะว่าฟุตบอลอย่างที่ผมบอกฮะมันโตขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วก็กระแสของรองเท้าบาสมันเริ่มซาจริงๆจริงๆเขาแบบฮิตมากๆแต่มันครองเวลามาก็นานมากๆเช่นกันเนาะทำให้คนแบบว่าอาจจะอยากลองมองอะไรใหม่ๆซึ่งรองเท้าแบรนด์ลองๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมาเยอะมากๆเช่นกันช่วงหลังๆมานี้ไล่มาตั้งแต่ New Balance รองเท้าออนเนี่ยก็กระแสค่อนข้างดีเห็นเขาเริ่มมีคอลแลบที่น่าสนใจออกมาหลายรุ่นรูปทรงที่เป็นเหมือนรองเท้าฟุตบอลเริ่มมีให้เห็นบ้างด้วยเช่นกันไหนจะแบรนด์ที่เคยโด่งดังกับฟุตบอลในอดีตฝั่งอิตาลีอีกหลายแบรนด์เลยผมคิดว่าเขาน่าจะกำลังจะกลับมาเนาะอย่างเดียดอลล่าแคปป้าพวกนี้ฮะเดี๋ยวรอมาดูกันดีกว่าว่าเทรนด์รองเท้าฟุตบอลเนี่ยมันจะออกไปในทิศทางไหนและจะมาจริงๆไหมนะฮะทุกคนมีความเห็นยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้เนาะมาลองแลกเปลี่ยนมุมมองกันแต่ถ้าถามในส่วนตัวของผมนะฮะณตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าทุกแบรนด์นะครับกำลังลงมาเล่นตรงนี้แต่ในส่วนของดีไซน์อ่ะผมว่าถ้าเป็นผมอ่ะแล้วอยากจะซื้อคู่ไหนมาใส่จริงๆจังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่มีคู่หรือแบรนด์ไหนที่โดนแบบโห100%ออกมาจะไปซื้อแน่นอนอะไรเงี้ยฮะแค่ผมคิดว่าพอทุกแบรนด์ลงมาเล่นตรงนี้ครับมันเลยน่าจับตามองถ้าวันหนึ่งเขาหาจุดลงตัวระหว่าง
างฟุตบอลกับแฟชั่นขึ้นมาได้เนี่ยผมว่ามันก็อาจจะฮิตขึ้นมาได้เช่นกันมันก็ไม่ใช่ว่าการที่ทุกแบรนด์ลงมาทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างรองเท้าโลเฟอร์แบรนด์สนิเกอร์ผมเห็นช่วงนี้หลายๆแบรนด์เริ่มมาทำมันเหมือนเป็นรองเท้าแบบช่วงแก้เลี่ยนมากกว่าแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ได้แบบบูมขนาดนั้นฮะแต่มันก็มีความแตกต่างแหละอย่างโลเฟอร์กับฟุตบอลเนี่ยความแมสมันก็คนละเลเวลกันเลยมันก็เลยน่าจับตามองจริงๆฮะกระแสของสนิเกอร์ฟุตบอลวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะเอามาพูดคุยมาแชร์กันใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ